ครับเก็บอ้อยออกเนาะเก็บอ้อยออกเขากลับมาปลูกน้ำเพลินวันนี้รอบปลูกอ้อยเพลินก็เอาข้ามมาลงเพราะมันก็สิเป็นต่างง่ายมีเลยค่ะเบิ่งลักษณะอันนี้พริกเขียวพริกกัดของเมนิตยาแตงอันนี้กันกำลังคว่ำเสียนั้นยาลายแต่ว่ามู่นี่เป็นต่างง่ามอยู่ค่ะนี่เบิ่งทรงเป็นต่างง่ามอยู่อันเมื่อกี้ของพ่อเป็นหินแต่หินลูกล่างอันอีกแปลงในบ้านก็งามอยู่เนาะค่ะที่ไปเบิ่งนี่ครับเก็บปลูกไว้มันงามเปลี่ยนไปนี่ได้บ่เกิดอันนี้มันปวนมันนั่นพอเข้าบ้านแล้วมันปวนอันโตดูนั่นล่ะเนี่ยค่ะมันก็เลยบ่ปานใดแต่ว่าแปลงนี้ปลูกแล้วว่าอันคนบ่ทันได้เล็งบ้านบ้านกับเขาบ่ทันได้ต้นปลูกช่วงเดือนใดคะของแม่ปลูกวันที่จะได้กดจำมือได้ป่ะจำไม่ได้หรือมั้งแต่ประมาณมันย้อนขึ้นไปปลายเมษาหรอกก็ปลูกก้อนพืชผ้าเนาะพืชผ้าอันนี้ปลูกก้อนอันบ้านพ่อเวทแบบว่ามันสักอาทิตย์เนี่ยพ่อเวทปลูกเดือนต้นเดือนพฤษภาของแม่ปลายเมษาเนาะฝนตกมากพอดีมันเป็นชื่อมันเป็นดินโคตรนะว่านี่ก็สิเขาว่าปูว่าหน้าเขาจะถือว่าเป็นโคตรคนไทยก็จะถือได้เยอะปูปล่อยแต่ไม่ว่ามันถือเป็นโคตรเอางามด้วยล่ะค่ะนั่นต้นสวยมากเลยหยาแล้วก็ปุ๋ยมากดูดิบ้างเชิงโลดนี่แล้วว่ามันบอกง่ายถึงเลาะนิดนึงบางเชิงไม่งามทั้งนั้นแล้วก็บ่ได้ใจโอ้งามแล้วงามแล้วต้นใหญ่แล้วมันซ้ํานี่เก็บได้ไปคะนี่ต้องให้เขาเริ่มมีโอ้นี่แม่แล้วก็วางไว้ต้องให้เขาเริ่มออกมีดอกจักน้อยมันวะคะดอกนี่ดอกนี่งามดีหญ้าบ่ค่อยหลายเออแต่ว่าดินแบบนี้ดีเนาะดินเท่าหญ้าดินดีจะงามเลยตรงนี้ดินดีแม่เขาไม่อยู่ในแปลงนั้นนุสิตาลูกเออกินอยู่นี่ก็ได้หันมาเนี่ยงามบ่พองามบ่โอ้งามเด็ดแปลงข้ามจ้าโต๊ะไปๆค่ะโอเคโอ้ของเรางามเลยค่ะนั่นของพ่ออันนี้นี่ต้นมันใหญ่น้ําค่ะต้นใหญ่น้ําของแม่ก็สิมีมองนี่กับมองใต้ก็สิซ้ําๆกันมีข้ามงอผลสิได้หลายข้ามงอบ้านเฮามีอยู่บ่พ่อมีผมอยู่ปีกายผมไปเก็บเกิดต้นน้อยอยู่มันสิบ่พอได้พันเก็บขึ้นเก็บขึ้นเก็บม่อนนี่เด้อค่ะเห็นเพิ่นเก็บแต่ว่าตัดเอาก็ได้ค่ะแต่ว่าต้นเขามันสิใหญ่ในเนื้อหลายด้วยค่ะเปรียบเทียบกับพันธุ์นี้แล้วอันนั้นสิได้เนื้อหลายแต่ว่าบางคนก็บ่มักว่ามันคั่นกว่าว่าซั่นแต่ว่าถ้าเงินนครพนมส่วนมากเพิ่นสิเอาแต่พันธุ์นั่นล่ะเดี๋ยวนั่นคือปลูกแค่เดียวแล้วเพิ่นปลูกไว้หมอมันแม่นเป็นน้ำไหลยังปลูกได้เป็นเก็บเป็นปีพุ่นนะคะเพิ่นแม่นโอ้งามบ่มีศัตรูหยังเลยนี่ดีอยู่นี่บางที่ถ้ามีศัตรูแล้วมันจังเอาหญ้าได้นะมันจะงามถ้าไปยังสั่นเสมอนี่ได้หลายยางคักได้เนาะคั่นแม่นครับพอมันฝนตกแล้วมันหญ้าก็เลยบ่นั่นเอาหญ้าแล้วเอาหญ้าบ่ทันแต่ว่าสวยของแกงามมากเลยสวยมากค่ะ